ทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Perch Kitchen นะครับก็ตามชื่อคลิปนะครับเดี๋ยววันนี้เพิร์ทจะมาทำไก่ทอดตะไคร้นะครับก็ที่เลือกเอาไก่ทอดตะไคร้เอามาทำวันนี้นะครับก็เพราะว่ามันเป็นเมนูที่ทำไม่ยากนะครับแล้วก็หวังว่าคนที่ดูที่บ้านจะได้ทำตามด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับแล้วก็ถ้ามีเมนูอะไรอยากจะแนะนำให้เพิร์ทลองทำนะครับก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแต่ว่ามันต้องเป็นอาหารอะไรที่ไม่ใช้เตาอบนะครับพอดีว่าตอนนี้ที่บ้านไม่มีเตาอบนะครับโอเคลุยกันดีกว่านะครับเริ่มจากไปดูวัตถุดิบกันวันนี้วัตถุดิบค่อนข้างน้อยนะครับก็มีไก่สันในประมาณ400 กรัมนะครับ so this is 400 grams of chicken tenderloins กระเทียม which is garlic มีมะนาว lime ตะไคร้ which is lemongrass and ใบมะกรูด which is kaffir lime leaves มีน้ำตาลทรายแดง2ช้อนชา so this is 2 teaspoons of brown sugar มีน้ำมัน1ช้อนโต๊ะ so this is 1 tablespoon of oil มีน้ำมะนาว1ช้อนโต๊ะ so this is 1 tablespoon of lime juice มีน้ำมันหอย1ช้อนโต๊ะนะครับ so this is 1 tablespoon of oyster sauce แล้วก็มีซีอิ๊วขาว1ช้อนโต๊ะนะครับ so this is 1 tablespoon of soy sauce เดี๋ยววันนี้เราจะเริ่มจากเตรียมน้ำหมักนะครับทำน้ำหมักนะครับสเต็ปแรกก็คือหั่นตะไคร้นะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาใช้2ชิ้นนะครับ so the first step to make the marinade is we need to cut the lemongrass so we just use about 2 stalksคือจริงๆบางกว่านี้ก็น่าจะดีนะครับแต่ว่าอย่างนี้ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับพอหั่นเสร็จกลิ่นมันจะออกมาหอมๆนะครับเฮ้ยหนาไปแล้วก็หั่นเสร็จนะครับเอาตะไคร้เอาไปใส่ในครกนะครับหั่นตะไคร้เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็คือใบมะกรูดนะครับ so after we finish cutting the lemongrass the next thing to cut is the kaffir lime leaves so usually take around 3 kaffir lime leaves like this and then put them into each other and then fold them like this and you can take the stem out if there's like a hard stem and then you want to try and cut this as fine as possible as well, which I'm still practicing. Okay, หั่นเสร็จแล้วนะครับคือจริงๆมันควรจะบางกว่านี้นะครับแต่ว่าอันนี้มันค่อนข้างหนาแต่ไม่เป็นไรมันยังใช้ได้อยู่นะครับแล้วก็เอาอันนี้ไปใส่ในครกนะครับโอเคสเต็ปต่อไปนะครับก็คือเอากระเทียมประมาณ3 กลีบนะครับ so we want to take around 3 cloves of garlic and put them in the pestle or mortar I can't remember which one is which แล้วก็ตำให้มันละเอียดนะครับโอเคต่อไปนะครับก็คือเอาที่เราตำไว้นะครับเอาตักใส่ถ้วยนะครับแล้วก็ใส่น้ำมัน1 ช้อนโต๊ะลงไปนะครับ so we put in 1 tablespoon of oil ต่อไปก็คือใส่น้ำตาลทรายแดงนะครับ so the next thing to put in is the brown sugar ต่อไปก็คือน้ำมะนาวนะครับ the next thing to put in is the lime juiceต่อไปก็คือน้ำมันหอยนะครับที่ผมเรียกเมื่อกี้ว่าน้ำหอยนะครับ Okay, so the next thing to put in is the oyster sauce สุดท้ายนะครับก็คือซีอิ๊วขาวนะครับ so the last thing to put in is soy sauce แล้วก็คนนะครับให้มันเข้ากันดีๆนะครับ so what you got to do next is stir the sauce together so the sugar dissolves and it mixes together nicely. โอเคสเต็ปต่อไปนะครับก็คือ เอาไก่สัตว์ในเอาไปลงในน้ำหมักนะครับ so the next step to do is put the chicken into the marinade
ที่ใส่ในน้ำหมักไว้แล้วนะครับเอาไว้ไปอยู่ฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ยังไม่ได้ใส่ก็เอาไปใส่โอเคไก่เสร็จแล้วนะครับแล้วก็น้ำหมักที่เหลือนะครับเทลงไป so we use the rest of the marinade you just pour it on top โอเคผ่านเวลา20 นาทีเสร็จแล้วนะครับเราก็ต้องเอาไก่ไปทอดไปกันดีกว่าโอเคสเต็ปต่อไปก็คือตามที่ผมบอกนะครับก็คือทอดไก่นะครับเปิดแก๊สก่อนนะครับ so the first thing is to turn on the heat low to medium heat แล้วก็เทน้ำมันนะครับ so the next thing to do is add around 2 tablespoons of oil แล้วก็รอให้มันร้อนขึ้นนิดหน่อยนะครับ so we have to wait for the oil just to heat up a little bit and then we can put the chicken in to fry โอเคพอมันร้อนขึ้นนะครับก็ใส่ไก่ลงไปนะครับประมาณ 3-4 ชิ้นนะครับโอเคให้มันทอดประมาณ1 นาทีนะครับแล้วก็ค่อยกลับนะครับ so we let the chicken fry for around 1 minute and then flip it over to the other side ปกติเวลาทำอาหารนะครับเป็นคนที่กลัวน้ำมันกระเด็นนะครับแต่วันนี้ไม่ค่อยกระเด็นโอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็กลับดีใจวันนี้มันยังไม่ไหม้นะครับเคยทำมาแล้วแล้วก็ด้านหนึ่งมันไหม้แต่ว่าคือเสียดายกายก็เลยกินแต่ว่าวันนี้ก็น้ำตาลน่ากินให้มันทอดประมาณ3 นาทีนะครับโอเคน่าจะเสร็จแล้วนะครับลองดูโอเคอันนี้กำลังจะไหม้แล้วเอาออกดีกว่าโอเคทอดเสร็จแล้วนะครับน่ากินไหมครับโอเคแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ตักข้าวเสร็จแล้วนะครับเอาไก่วางข้างบนนี้โชว์นิดหน่อยนะครับประมาณนี้วันนี้เดี๋ยวผมกินประมาณ3 ชิ้นเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งให้น้องชายกินนะครับโอเคเดี๋ยววันนี้จะกินไก่ทอดตะไคร้นะครับกับผักสลัดแล้วก็กินกับน้ำจิ้มไก่นะครับ so today I'm going to be eating the chicken with salad and also sweet chili sauceอันนี้พูดจริงนะครับอร่อยวันนี้ได้ทำออกมาอร่อยจริงๆนะครับ so hopefully wherever you live you might be able to find the ingredients to make what we made today and you can try yourself to make it at home so today's dish is not spicy at all so if you're worried if you couldn't eat spicy food then you can definitely eat the chicken we made today ขอบคุณมากที่ดูคลิปวันนี้นะครับเดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนแล้วก็เจอกันในบล็อกหน้าบ๊ายบาย